เส้นทางสัจจะวิวัฒนาการของสังคมไทยมนุษย์เกิดมาไม่เท่าเทียมกันเป็นปรัชญาโบราณที่อยู่บนโลกใบนี้นับพันปีตั้งแต่ที่มนุษย์ยังเชื่อว่าโลกแบนในสมัยนั้นศาสนาจักรร่วมมือกับอาณาจักรแต่งนิทานลัทธิความเชื่อหรือนิทานศาสนาเพื่อประโยชน์ในการปกครองด้วยวิธีการหลอกลวงทางความคิดประชาชนว่ามนุษย์เกิดมามีชั้นวรรณะติดตัวมาตั้งแต่เกิดความคิดนี้กดขี่ชีวิตประชาชนว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนต่ำกว่าของพวกคนชั้นสูงจนกระทั่งประชาชนฉลาดขึ้นและรู้ว่าความคิดนี้เป็นเพียงการสร้างความเชื่อขึ้นในสมองประชาชนไม่ใช่ความจริงและได้รับการยืนยันที่เป็นวิทยาศาสตร์เมื่อชาร์ลส์ ดาร์วินค้นพบกฎวิวัฒนาการของมนุษย์สังคมชนิดนี้คือสังคมมายาภาพของบุคคลสำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ปรากฏในสมองของคนไทยในสังคมนั้นเป็นจินตนาภาพปลอมๆเป็นการสร้างภาพขึ้นเพื่อรักษาผลประโยชน์ของวงวานเครือของพวกจารีตนิยมโบราณโดยอาศัยความสามารถพิเศษในทางเลวร้ายของกลุ่มอาชีพพราหมณ์ปุโรหิตซึ่งปัจจุบันกลายร่างเป็นขันทีศาสตราจารย์นายแพทย์ด็อกเตอร์อาจารย์และอื่นๆอีกมากมายได้ร่วมเศษประโยชน์จนยอมกระทำชั่วต่อเพื่อนร่วมสังคมด้วยการสร้างจินตภาพปลอมๆขึ้นเพื่อทำลายความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของประชาชนโดยวิธีการตระเวนอบรมสั่งสอนสัมมนาปาฐกถาให้โอวาทเผยแพร่ทางสื่อสาธารณะเพื่อลากจูงคนในสังคมให้ซึมซับกับความเชื่อนี้โดยวิธีการทางจิตวิทยามวลชนคือกระทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าประชาชนเกิดความรู้สึกต่อตัวเองว่าต่ำต้อยไม่ฉลาดเอาดีด้วยตัวเองไม่ได้ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนขาดท่านไม่ได้ประชาชนจะเคยชินกับการต้องรับโอวาทตำหนิติเตียนหรือด่าทอและยอมรับความผิดเมื่อประเทศเกิดปัญหาขึ้นมาว่าเป็นเพราะพวกเราเองที่ไม่ฉลาดและชอบทะเลาะกันเองทำให้ท่านซึ่งเป็นชนชั้นสูงทุกข์ใจพวกเราแย่มากพวกท่านชั้นสูงไม่เคยเกี่ยวข้องกับปัญหาของประเทศเลยมีแต่ความดีและเสียสละล้วนๆสร้างมายาภาพให้เป็นโพธิสัตว์สังคมชนิดนี้ความสามารถของประชาชนจะถูกกดทับให้ต่ำอยู่ตลอดไปแนวคิดนี้ปรัชญาที่ใช้จัดการกับมนุษย์ในสังคมชนิดนี้คือปรัชญาพราหมณ์ห่มจีวรมนุษย์เกิดมาเท่าเทียมกันปรัชญาแห่งมนุษยชาติที่เป็นวิทยาศาสตร์สังคมที่สร้างขึ้นบนรากฐานนี้ศักยภาพมนุษย์จะถูกปลดปล่อยไม่รู้จบสิ้นวิทยาศาสตร์จะก้าวรุกหน้าศักยภาพในการผลิตจะมีประสิทธิภาพสูงมากการแบ่งปันผลผลิตจะเพียงพอต่อทุกคนสังคมจะรุกหน้าก้าวไกลไปในทิศทางเสรีภาพเสมอภาคและพราดรภาพมนุษย์จะได้รับการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันทุกคนกติกาพื้นฐานที่ไม่มีใครมีสิทธิ์มาลบล้างด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นคือ1 คน1 เสียงหลายประเทศก้าวรุกหน้าไปในทิศทางที่ไกลมากแล้วประเทศเกือบทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางนี้มนุษย์ในสังคมที่ใช้ปรัชญานี้จะมีความรู้สึกต่อตัวเองที่ดีในทางบวกเคารพตัวเองรู้สึกถึงความมีศักดิ์ศรีของตัวเองและเคารพศักดิ์ศรีผู้อื่นอย่างเท่าเทียมกันเขาจะใช้วิธีการสื่อสาร2 ทางเป็นหลักคือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเสมอภาคกันเคารพวิจารณญาณของกันและกันเขาจะไม่ยัดเยียดเชิงบังคับให้ผู้อื่นมาฟังโอวาทของตนเขาถือว่าการกระทำเช่นนี้
ไร้มารยาทและรสนิยมต่ำพฤติกรรมไร้มารยาทและรสนิยมต่ำนี้เคยมีตัวอย่างที่ได้รับการตอบโต้อย่างดุดันมาแล้วด้วยประโยคที่ว่าดูแลคุณธรรมจรรยาของตัวเองให้ดีเถอะเจ้าฆาตกรอบรมสั่งสอนตัวเองและลูกเมียได้ดีแล้วเหรอทำไมถึงได้เลวปานนี้ยังเสิร์ฟมาให้โอวาทคนอื่นอีกลูกน้องหัวโจกตัวเองที่เป็นลักเพศก็เล่นละครเก่งเป็นจอมบงการระยำสิ้นดีไม่มีใครยอมให้ใครมาใช้อำนาจบาดใหญ่มายึดอำนาจการปกครองอย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะอ้างเหตุผลอย่างใดก็ตามใครทำเช่นนั้นหรือเป็นผู้บงการเช่นนั้นถือว่าเป็นทรราชเพราะประชาชนจะมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ใช้เหตุผลได้ยอดเยี่ยมมากในสังคมไทยมีกลุ่มคนที่เหนี่ยวรั้งเพื่อที่จะลบล้างแนวความคิดนี้ไม่ให้เกิดขึ้นในสมองของประชาชนไทยด้วยเกรงว่าถ้าประชาชนฉลาดและมีความคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วจะทำให้ตนเองและวงวานหวานเครือสูญเสียสถานภาพและประโยชน์มหาศาลอันได้มาจากการหลอกลวงคนทั้งสังคมคนกลุ่มนี้เป็นพวกมนุษย์ตกยุคมีเป้าหมายให้คนไทยเกิดความรู้สึกว่าประชาธิปไตยตามหลักสากลนั้นไม่เหมาะกับคนไทยโดยที่โจมตีขยายจุดอ่อนที่ยังไม่สมบูรณ์ซึ่งกระบวนการประชาธิปไตยของทุกประเทศในโลกต้องเผชิญและฟันฝ่าไปเรื่อยๆอันเป็นวิถีชีวิตจริงซึ่งเป็นเครื่องมือพัฒนาความฉลาดของมนุษย์ในการอยู่รวมกันเป็นสังคมและเป็นเส้นทางของสัจจะวิวัฒนาการของสังคมที่เป็นวิทยาศาสตร์ของทั้งโลกไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบจะเลือกร่วมทางพัฒนาไปด้วยกันหรือว่าฝืนโลกก็ตามพวกกลุ่มจารีตนิยมโบราณก็คือสินค้าคุณภาพต่ำเป็นอันตรายต่อสมองผู้บริโภคผูกขาดทางการตลาดมานับร้อยปีโดยใช้อิทธิพลเหนือตลาดมีตระกูลชั้นสูงที่มีไม่ถึง 1% อิ่มหมีพีมันบนพื้นฐานที่ต้องให้ประชาชนงมงายยอมจำนนและเป็นนักการตลาดเป็นนักจิตวิทยามวลชนชั้นสุดยอดสามารถทำให้ทาสไพร่กลับมาปกป้องผู้ที่กดขี่ทาสไพร่เองเขาใช้จุดอ่อนของประชาชนที่เขาสร้างขึ้นโดยการอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้างทางไสยศาสตร์สะกดลงไปที่จิตใต้สำนึกด้วยการสาปแช่งและจับสาบานด้วยการใช้มนต์อุบาทข่มขู่ประชาชนให้อยู่ในภวังค์และเกิดความเกรงกลัวอำนาจลึกลับและหาโอกาสสาปแช่งข่มขู่ประชาชนไว้ให้ภักดีต่อเขาตลอดไปนี่คือพฤติกรรมแบบพราหมณ์ห่มจีวรวันนี้ประชาชนต้องตื่นจากภวังค์ลุกขึ้นมาตอบโต้การบิดเบือนระบบประชาธิปไตยที่กำลังถูกใส่ไคล้โจมตีโดยตั้งคำถามสวนกลับไปข้อต่อข้อมัดต่อมัดให้ตรงกระโดงคางของพวกตีสองหน้าเพราะทุกข้อโจมตีนั้นสินค้าคุณภาพต่ำห่วยกว่าอยู่แล้วเพราะตั้งอยู่บนพื้นฐานของการหลอกลวงตีสองหน้าเลิกเกรงกลัวศักดิ์ศรีของพวกอึ่งอ่างพร้อมตัวไม่ต้องกลัวมนต์อุบาทเพราะเราแขวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกไว้ที่คอคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันของพวกมันเป็นเพียงกาลีไสสิ่งที่พวกกาลีไสกลัวที่สุดก็คือความฉลาดของประชาชนแนวคิดนี้ปรัชญาที่ใช้อธิบายมนุษย์คือความคิดวิทยาศาสตร์ปรัชญาพุทธปรัชญาประชาธิปไตยและทฤษฎีชาร์ลส์ดาร์วินคนไทยผู้ถูกกระทำผู้โหดร้ายที่สุดต่อมนุษยชาติก็คือผู้ที่ทำลายสมองของมนุษย์ทั้งสังคมผู้ทำลายความคิดของคนไทยให้รู้สึกต่อตัวเองว่าพวกเราเป็นมนุษย์ที่ถูกจัดไว้ในกลุ่มชั้นอันมีถิ่นที่อยู่อาศัยต่ำมากต้องพึ่งพาสติปัญญาของคนคนเดียวหรือกลุ่มของเขาขาดเขาไม่ได้อนาคตของเราทั้งสังคม
อยู่ที่การชี้นำของเขาคนโหดร้ายนี้สร้างจินตภาพปลอมๆในสมองของคนว่าเขามีคุณธรรมสูงสุดทั้งที่ความจริงเขาฆ่าคนมาแล้วหลอกลวงเจ้าเล่ห์เหทุบายที่สุดใช้ทุกวิธีการทั้งการแสดงตัวเป็นผู้มีคุณธรรมในที่สาธารณะหรือเป็นผู้บงการสังหารโหดอยู่หลังม่านเห็นแก่ตัวและวงวานมากที่สุดทรัพย์สินมากที่สุดแต่ใจดำที่สุดด้วยความเป็นนักมายากลระดับโลกการลวงตากลางตาการเบนความสนใจการเล่นละครตบตาสุดยอดในระดับที่สายตานับละล้านคู่จับจ้องดูยังจับผิดได้ยากนี่แหละต้นตำรับตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่เพื่อนแต่สัจธรรมคือความลับไม่มีในโลกวันนี้คนรู้ความจริงเกือบทั้งประเทศแล้วทุกวงการต่างซุบซิบนินทาเปิดโปงกันจนหมดสิ้นเป็นเมนูหลังอาหารหรือกับแกล้มในวงเล่าหรือสภากาแฟความเคารพนับถือเป็นเพียงการแสดงออกเพื่อเลี่ยงอาญาเท่านั้นแต่คนที่ตั้งสติไม่ได้จะถูกเขาใช้สื่อสาธารณะกระหน่ำตีที่สมองอย่างหนักหน่วงรุนแรงและต่อเนื่องยาวนานจนร่างกายอ่อนระทวยทรุดลงไปกองกับพื้นกระดูกสันหลังขนานกับพื้นเป็นทิวแถวหมอบราบคาบแก้วทางความคิดเป็นภาพเดียวกันกับหมู่สาวกที่ต้องมนอุบาทของเจ้าลัทธิจนน้ำหูน้ำตาไหลพรากแม้ว่าคุณจะเคยมีความคิดก้าวหน้าเพียงใดสมองคุณจะทนการกระนำอัดโฆษณาโดยไม่เพี้ยนให้มันรู้ไปเพราะตั้งแต่โทษคุณยังไม่ตายคุณยังเป็นเด็กอยู่ตลอด50 ปีมานี้เขายังไม่เคยหยุดยั้งเลยแม้แต่วันเดียวขอท้าทั้งโลกย้ำขอท้าทั้งโลกสินค้าชนิดใดของบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกเวลาที่ใช้โฆษณาจำนวนประชากรหรือลูกค้าใครจะมีความถี่กระชั้นและหนักหน่วงครีเอทีฟสูงเท่าเมืองไทยเชิญมาแข่งกันเลยถามว่าใช้เงินเท่าไหร่ให้เอา2-3 แสนบาทต่อนาทีคูณด้วยจำนวนเวลาทั้งหมดกี่ล้านบาทแล้วไม่ฟรีโว้ยสำหรับผู้ท้าทายท่านจงฟังโอวาทดีๆนะจงปิดทองหลังองค์พระปฏิมาจงทำดีแต่อย่าเสนอหน้าเอาความดีในสังคมให้ทำความดีเงียบๆแล้วกินอยู่ให้พอประมาณจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นไฟถ้าไม่ใครเห็นเองเด่นเกินสาธุสาธุสาธุเพราะสังคมนี้มีแต่คนบ้าให้โอวาทเรียนแบบกันมาหมดมาแย่งกันให้โอวาททุกวี่ทุกวันราวกับว่ามันโง่บ้าปัญญาอ่อนกันทั้งประเทศการให้โอวาทลักษณะนี้ในทางจิตวิทยามวลชนเขาเรียกว่าการให้โอวาทเพื่อให้ประโยชน์ตกแก่ผู้ให้โอวาททำนองเดียวกันกับการสร้างโครงการสำหรับประชาชนนับพันโครงการเพื่อผลประโยชน์ตกแก่ผู้ที่โครงการเพราะกันแท้คือหน่วยจัดตั้งมวลชนในทางยุทธวิธีเมื่อถูกถามถึงความเป็นไทยทุกคนจะบอกรู้แต่ว่าเราสู้คนสิงคโปร์ไม่ได้คนเกาหลีเก่งกว่าเราอยากทำงานกับเจ้านายญี่ปุ่นมาเลยไปไกลแล้วคนเวียดนามเก่งขยันอดทนน่ากลัวจังพวกนี้ฉลาดอยู่กับลูกกับที่วัดเก่งจึงแซงเราไปแล้วพวกเรากลัวไม่เอาดีกว่าจริงๆแล้วคนพม่าเก่งกว่าเราอีกหน่อยเราเอาจริงขึ้นมาก็น่ากลัวถ้าเขมรตั้งตัวได้ก็น่าคิดนะรอหากินกับคนไทยด้วยกันเองดีกว่าไม่เสี่ยงมากเอาหน้าเรายังเก่งกว่าคนภูฏานก็แล้วกันคนไทยอธิบายตัวเองไม่เป็นเพราะในทุกสถานการณ์ทางประวัติศาสตร์คนไทยได้รับรู้
ส่วนใหญ่ในประเทศนี้จึงมีบุคลิกภาพงงๆและเบลอๆเมื่อมีเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นประโยคที่ติดริมฝีปากของสังคมติงต้องนี้ก็คือความจริงมันเป็นยังไงกันแน่อย่าไปยุ่งเลยอยากเดือดร้อนหรือไงท่านรู้ดีกว่าเราว่าจะทำยังไงต่อไปคนไทยจึงมีบุคลิกภาพจำนนต่อวิถีชีวิตและแต่ท่านจะพาและลากจูงพวกเราไปยอมรับว่าตัวเองโง่กว่าพวกท่านเอาคนไทยต้องดำเนินชีวิตอย่างนี้นะครับดีเยี่ยมเลียเข้าไปแต่ย้อนอ่าน10 กว่าประโยคข้างต้นนี่คือหลักฐานของโปรแกรมชาติไทยที่ถ่ายโปรแกรมกันมาหลายชั่วอายุคนในหมู่ชนชั้นต่ำของประเทศนี้โดยฝีมือของชนชั้นสูงให้รู้สึกต่อตนเองว่าฉันโง่ยอมจำนนขี้แพ้ต่ำต้อยยอมถูกเกณฑ์เกรงอาญาสื่อมวลชนคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์นักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์และนักวิชาการพวกเขาก็คือผลผลิตของสังคมชนิดนี้เช่นกันให้ตั้งสติและถามตัวเองโดยไม่หลอกแม้กระทั่งตัวเองว่าจริงหรือไม่และถามตัวเองว่าต้องการออกจากมนต์อุบาทของการลิสัยหรือไม่วันนี้นักมายากลยังดำเนินการถ่ายโปรแกรมอยู่ทุกวี่ทุกวันปฏิบัติการโดยพรามปุโรหิตยุคใหม่และได้รับความช่วยเหลือในระดับที่มากกว่าที่ร้องขอของอดีตฝ่ายก้าวหน้าความใหม่ที่ตีสองหน้ากับประชาชนและกระสันอยากได้ใครดีบนเส้นทางการทำลายสมองของประชาชนการช่วยเหลือของเขาเหล่านี้จะนำไปสู่การเบียดเพื่อขยับเพิ่มอำนาจให้นักมายากลชั้นสูงจากเดิมที่ต้องออกแรงสร้างให้เกิดอำนาจทางพุทธินัยมาเพิ่มอำนาจให้ในทางนิตินัยในกฎหมายรัฐธรรมนูญต่อไปโดยประชาชนกำลังเฝ้ามองดูความหน้าด้านของคนกลุ่มนี้โดยเฝ้าดูวัฒกรรมทางวิชาการที่พวกนี้จะออกมาสร้างความชอบธรรมให้กับพวกจารีตนิยมโบราณและเผด็จการทหารในคนโง่คนหนึ่งแห่งกองทัพบกจู่ๆมาประณามชนชั้นต่ำทั้งประเทศด้วยความยโสโอหังว่าคนไทยมีนิสัยขี้เกียจขี้โกงขี้อวดและขี้อิจฉาเราลองเปรียบเทียบวิธีคิดจากการสัมภาษณ์คุณลุงขับแท็กซี่สีเขียวเหลืองอายุประมาณ60 ปีว่ามีความฉลาดในการคิดต่างกันอย่างไรบางมันโง่รู้เรื่องแค่ปีกับการใช้กำลังถูกไอ้ลิมหลอกสั่งการปั่นหัวเล่นไอ้ลิมแอบยิ้มกับเด็กโง่ของมันเยอะปลอบเยอะขู่จนทำอะไรไม่ถูกที่มันมาว่าเป็นนิสัยของคนไทยนั้นความจริงเป็นนิสัยของพวกชนชั้นสูงโบราณที่เก็บกินจากมรดกเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าซึ่งได้มาจากการใช้อำนาจโบราณออกกฎหมายวงเขตแล้วออกหลักฐานยึดที่ชาวบ้านมาเป็นของตนทั้งที่ชาวบ้านเป็นผู้หาปลาทางคงลูกหลานวงวานของคนพวกนี้ไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำการผลิตเก็บค่าเช่ากินพวกนี้จึงขี้เกียจชอบเล่นการ
จะเป็นอันตรายต่อสถานภาพของครอบครัวมองดูลูกตัวเองที่ไม่เอาทานในเรื่องเศรษฐกิจไม่สู้ดีกว่าก็จึงเริ่มบงการอยู่เบื้องหลังให้กับทุกขบวนการที่ทำงานความคิดต่อต้านโลกาภิวัตน์ให้ประชาชนมีความรู้สึกเกลียดกลัวและด่าทอโลกาภิวัตน์และความเคลื่อนไหวนำสู่การปิดประเทศทางเศรษฐกิจเมื่อรู้ตัวดีว่าความสามารถเป็นได้เพียงนักเลงคู่ซอยหลอกหากินกับคนในซอยง่ายและไม่เสี่ยงจากการเก็บค่าเช่าที่ขายวัสดุก่อสร้างปล่อยเงินกู้มีห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตั้งบริษัทนับร้อยใช้อำนาจหน้าที่หาผลประโยชน์ทางธุรกิจได้ง่ายมีผลประโยชน์ซับซ้อนใช้อำนาจสั่งผู้ตัดสินความได้ช่วยเหลือผู้กระทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าช่อลาดรับสวยในที่สาธารณะไร้ศีลธรรมซ้ำซ้อนทางเพศกดหัวพระเจ้าล้มล้างกฎเกณฑ์ของคนในซอยอยู่เสมอแท้จริงแล้วคนในซอยก็รู้ความจริงแต่ไม่กล้าพูดเพราะเกรงอาญาสิทธิ์สร้างบุคลิกภาพข่มขวัญคนในซอยคือวางตัวเป็นผู้เกรงขรึมทำตัวเป็นผู้วางเฉยเล่นบทนักให้โอวาทข่มขู่ด้วยสายตาพวกลูกน้องเรียนแบบบุคลิกภาพเป็นทิวแถวฝึกกันจนชำนาญทำได้เหมือนมากเพื่อลวงตาให้สนิทก็ให้ริ้วล้อซื้อรางวัลจากนานาชาติมาแจกกันในครอบ